รักแฟนสุ่มมีใครเชื่อกฎเรื่องแรงดึงดูดมั่งไหมเวลาเราอยากอะไรมากๆกับอะไรมากๆเราจะได้พบเจอกับสิ่งนั้นเพราะวันนี้ลุงอยากกินต้มเลือดหมูมากฎแรงดึงดูดก็ทำงานเต็มที่ได้เจอต้มเลือดหมูน้ำใสแบบรสชาติเชงตามสไตล์ของฉันแล้วนะต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเพราะฉันเป็นคนกินรสจัดเรื่องบอกไปร้านเขาตั้งอยู่ที่ซอยแบริ่ง50นะหน้าปากซอยพอดีเป๊ะเลยแล้วพวกแกลองดูสีที่ฉันปรุงสิอย่างกับน้ำทะเลเดือดทีเดียวเชียวบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยเด็ดเข็ดฟันและก็ขอฝากความห่วงใยถึงพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขตปริมณฑลทั้งหลายระวังภัยเรื่องน้ำท่วมด้วยนะเป็นห่วงจริงๆเลยทีเดียวเชียวโรคเราอะไรก็เปลี่ยนธรรมชาติก็เปลี่ยนก็เหมือนจิตใจคนที่เปลี่ยนไปก็เผลอแป๊บเดียวซัดเข้าไปจะหมดชามอยู่แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะ Have a nice day สู้ๆนะทุกคนรถผ่าแซ่บ